สวัสดีครับคอมมัสทิปส์ของเราวันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมาทำเวทเทอริงให้กับกันพาของเราในลักษณะที่ดูราวกับว่าโมบิลสูตรของเรานั้นโดนกระแทกเสียดสีจนเกิดการถลอกเห็นเนื้อในของชั้นเหล็กนะครับเอาแบบอย่างง่ายๆนะครับเอาเป็นง่ายที่สุดเลยเพราะว่าผมเองนี่บอกตรงนะยากก็ทำไม่เป็น คือเราใช้ปากกาสีโครมแท่งเดียวครับส่วนใหญ่เนี่ยทิปของผมก็จะเหมาะกับกันพามือใหม่นะครับก็สำหรับใครที่มีวิธีการแบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกกล่าวกันได้ในคอมเมนต์นะครับก็ถือซะว่าเป็นการแนะนำผมด้วยละกันมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับปกติการทำเวทเทอริงสไตล์นี้เนี่ยเพื่อให้ความสมจริงที่เกิดขึ้นเรามักจะใช้ตัวของปากกาสีเงินบวกกับตัวกระน้ำมาร์กเกอร์สีต่างๆแล้วก็ใช้เทคนิคการเช็ดออกเพื่อให้เกิดคราบที่ดูราวกับว่าผ่านการใช้งานมาอย่างหนักครับแต่วันนี้เนี่ยของผมจะนำเสนอในลักษณะของการเกิดรอยใหม่ๆก็คิดเอาซะว่าเหมือนตัวโมบิลสูตรของเราเนี่ยไปผ่านศึกมาแล้วก็กลับเข้ามาตัวของแฮงก้าทำการล้างสีออกเรียบร้อยแล้วกันเนาะ อุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีเนี่ยครับอันแรกคือปากกาสีโครมส่วนอันที่2ก็คือเป็นคัตเติ้ลบัดเล็กปลายแหลมซึ่งถ้าเลือกได้ก็ให้เลือกบริเวณที่ปลายแหลมมันไม่ได้พันแน่นกับตัวก้านสักเท่าไหร่น่าจะดีกว่านะครับก็จบก็มีเท่านี้ครับ2อย่างเนาะเรามาเริ่มทำเลยดีกว่าครับเริ่มจากการกดปากกาลงบนตัวของคัตเติ้ลบัดแล้วก็เราก็เอาคัตเติ้ลบัดนี่แหละมาลากหรือแตะตรงบริเวณขอบของชิ้นส่วนกันพาขอบไหนที่คิดว่ามีโอกาสถูกกระแทกหรือเสียดสีมากหน่อยก็เราก็สามารถลากแล้วแตะให้มันมากขึ้นหน่อยได้ครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่เน้นย้ำบริเวณที่เป็นตัวของมุมแล้วก็ขอบต่างๆของชิ้นส่วนนะครับมันจะทำให้เกิดความสมจริงมากขึ้นแค่นี้เองเราก็จะได้รอยของความเสียหายจากการกระแทกขึ้นมาแล้วนะครับวันนี้เราจะนำเทคนิคนี้มาใช้ให้เกิดผลสัก 2-3 แบบแล้วก็นี่ก็คือแบบแรกสำหรับใครที่ชอบให้มีการเสียดสีเพิ่มขึ้นอยากให้มันแบบเหมือนกับว่ามีการร่องรอยการต่อสู้อย่างหนักมากขึ้นเราก็สามารถเพิ่มความยาวของรอยได้โดยที่เราลากให้ยาวขึ้นให้มันกินพื้นที่มากขึ้นแล้วก็เวลาเราลากเนี่ยก็ให้เร็วมากขึ้นด้วยนะครับให้คิดซะว่าตัวคัตเติ้ลบัดของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับอาวุธเนาะที่กำลังปะทะอยู่กับตัวเกราะของกันพาเรานะครับแล้วเราก็จะได้รอยที่มีความดุดันมากขึ้นจุดไหนอยากย้ำให้หนักก็สามารถขยี้ไปได้เลยครับใครจะชอบมากน้อยยังไงก็สามารถทำได้เลยแต่ต้องอย่าขยี้เพลินจนสีโครมของเราเนี่ยแห้งนะครับเพราะเมื่อถ้ามันแห้งแล้วเนี่ยเรายิ่งย้ำรอยเข้าไปมันอาจจะกลายเป็นการลบหรือเป็นการเกลี่ยสีโครมของเราให้สีเงินลดลงหรืออาจจะจางหายไปได้นะครับส่วนคัตเติ้ลบัดเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนบ่อยมากครับเพราะความยุ่งเหยิงของปลายคัตเติ้ลบัดเนี่ยมันจะช่วยก่อให้เกิดเอฟเฟกต์
ให้กันพาของเรามีการเสียดสีที่สมจริงมากขึ้นด้วยนะครับครับแล้วก็เอาแบบแรกกับแบบที่2มาให้ดูเนาะชัดๆแบบใครชอบน้อยๆก็เลือกทางขวาเนาะใครชอบมากๆก็แบบทางซ้ายเนาะแต่ถ้าใครไม่ต้องการให้มันดูใหม่เราก็สามารถเอาตัวของมาร์กเกอร์เนี่ยมากดหรือมาขีดตามรอยขอบเพิ่มขึ้นได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เสนอตัวนี้ครับเป็นแบบ Real Touch Marker สีน้ำตาลเนาะไว้สำหรับทำอาจจะเป็นคราบเป็นสนิมหรือเป็นสีเพิ่มเติมจากรอยของสีเงินก็ได้ส่วนอันที่2ที่ใช้ก็คือเป็น Real Touch Marker สีขาวครับบางคนก็เรียกว่าเป็นแบบ Smear Pen หรือก็เป็นอาจจะเรียกว่าเป็น Blend ก็ได้เนาะเป็น Blend Pen มันไม่ได้ไว้สำหรับลบสีครับแต่มันประโยชน์ก็คือมีไว้ช่วยเกลี่ยบริเวณขอบของรอยมาร์กเกอร์ที่เราได้ทำไว้ทำให้รอยเปื้อนของเรามีคราบที่กลมกลืนมากขึ้นสำหรับเรื่องของ Real Touch Marker นี่ไว้มีโอกาสในทิปต่อไปผมจะนำมาคุยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูอีกชิ้นนึงแล้วกันเอาเป็นชิ้นโล่นี่แหละครับอันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันอย่างเร็วๆแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงเนี่ยครับเทคนิคนี้ก็จะออกมาได้ประมาณ3แบบนี้นะครับวันนี้คอมมัสทิปส์ของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คลิปต่อไปเจอกันแน่ถ้ากด Subscribe นะครับหมดเวลาแล้ววันนี้ผมโตโร่คอมมัสสวัสดีครับ